สดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะนะครับในคลิปนี้เป็นขวดคริสตัลนะครับขวดน้ำบรรจุน้ำดื่มนะครับผมจะใช้ในส่วนของในตัวคอขวดนะครับผมในตัวคอขวดเพื่อจะทำเป็นที่ใส่ไม้แขวนนะครับผมใช้ใส่ได้หลายรอบครับนะครับจากขวดพลาสติกครับขวดน้ำดื่ม
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับไม้แขวนเสื้อเราจะนำมาทำเป็นลักษณะของพวงแขวนผ้ากันนะครับผมเป็นไม้แขวนเสื้อเป็นตัวพลาสติกนะครับผมเป็นไม้แขวนพลาสติกเราจะนำตัวเนี้ยมาประยุกต์ใช้กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้แขวนเสื้อพลาสติกครับ